เมื่อการย้อนเวลากลับไปของเธอไม่ได้ทำให้ทุกอย่างดีขึ้นแต่กลับยิ่งซับซ้อนและยุ่งยากกว่าเดิมสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ Talk Tessy เล่าซีรีส์วันนี้เราจะมาพูดถึงตอนที่2ของเซไคเดอะอิชิบันฮายายฮารุเรื่องราวในตอนนี้จะเข้มข้นและพลิกผันไปขนาดไหนมาร่วมติดตามด้วยกันค่ะหลังจากที่ฮารุตะย้อนเวลากลับมาสิ่งที่ปรากฏต่อหน้าคือภาพความทรงจำเดิมๆที่เธอเคยเจอมาก่อนหน้าแล้วยูกิชิมะเอ่ยถามชื่อเธอก่อนจะแนะนำตัวเองอย่างสุภาพทันทีที่ฮารุตะได้ยินใจของเธอก็พองตัวด้วยความดีใจจนเผลอโผล่เข้ากอดเขาแน่นยูกิชิมะที่ยืนอยู่ตรงหน้าถึงกับชะงักด้วยความตกใจเมื่อเห็นฮารุตะเผยอาการที่ไม่เคยเป็นมาก่อนแต่เธอก็ไม่สนใจสิ่งใดกอดเขาไว้แน่นไม่ยอมปล่อยพร้อมทั้งเอ่ยเสียงสั่นว่าเธอรอคอยและอยากเจอเขามานานแล้วยูกิชิมะเอ่ยขึ้นทันทีน้ำเสียงเต็มไปด้วยความจริงจังบอกให้ฮารุตะปล่อยตัวเขาก่อนจะถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่แต่ฮารุตะไม่ตอบตรงๆเธอเพียงมองตาเขาแล้วพึมพำเบาๆว่านี่มันเป็นความฝันหรือเปล่าจากนั้นก็ใช้มือหยิกแก้มตัวเองอย่างกับอยากพิสูจน์เขาถอนหายใจแรงก่อนจะคว้ามือเธอออกจากแก้มพร้อมเอ่ยเสียงเข้มว่าจะหยิกแก้มแบบนี้อีกนานแค่ไหนแต่แทนที่จะยอมทำตามฮารุตะกลับคว้ามือเขาไว้แน่นกว่าเดิมดวงตาเต็มไปด้วยความสั่นไหวและเสียงที่หลุดออกมากลับทำให้เขานิ่งไปชั่วขณะเธอบอกว่ามือของเขาอุ่นเหลือเกินก่อนที่ถ้อยคำต่อมาของฮารุตะจะทำให้หัวใจเขาสะดุ้งเธอพึมพำว่าเขายังมีชีวิตอยู่จริงๆด้วยเพียงแค่นั้นเขาก็รีบสะบัดมือเธอออกอย่างแรงสีหน้าตึงเครียดพร้อมเอ่ยเสียงแข็งให้เธอกลับไปพักทันทีจากนั้นก็หันหลังเดินหนีไปโดยไม่หันกลับมามองอีกเหลือเพียงฮารุตะที่ยืนอยู่กับที่ใจยังคงสั่นระรัวกับเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อครู่เย็นวันนั้นฮารุตะกลับบ้านตามปกติทันใดนั้นสายตาก็สะดุดกับร่างเล็กที่กำลังเดินมาทักเธอเด็กคนนั้นคือน้องชายของเธอเองแต่รูปร่างกลับเล็กน่ารักเหมือนเมื่อ10 ปีก่อนทุกอย่างเมื่อกลับเข้ามาในห้องฮารุตะเริ่มสำรวจไปรอบๆทุกสิ่งทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมราวกับย้อนเวลากลับไปเมื่อ10 ปีก่อนความรู้สึกที่เกิดขึ้นทำให้ยากจะเชื่อแต่สุดท้ายเธอก็คิดว่าบางทีหากหลับตาลงในคืนนี้เมื่อตื่นขึ้นมาในวันพรุ่งนี้ทุกอย่างอาจจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมก็ได้เช้าวันนั้นหลังจากลืมตาตื่นฮารุตะรีบหันไปมองนาฬิกาทันทีแต่สิ่งที่เห็นกลับยังคงเป็นวันที่อยู่ในอดีตเหมือนเมื่อวานในห้องเรียนความคิดเดียวที่วนเวียนในหัวก็คือจะช่วยยูคิชิมะยังไงดีเพื่อให้เขาเขียนรีไวฟ์ไลน์ให้เสร็จเพราะเดือนมกราคมที่ใกล้จะถึงก็จะครบรอบที่เขาเสียชีวิตและเธอรู้ดีว่าบางทีเขาอาจไม่มีโอกาสได้เขียนให้จบด้วยซ้ำและเพราะอย่างนั้นฮารุตะจึงตั้งใจแน่วแน่ว่าต่อให้ต้องเสี่ยงแค่ไหนเขาจะช่วยยูคิชิมะเขียนเรื่องนี้ให้จบก่อนที่เวลาของเขาจะหมดลงให้ได้ฮารุตะวิ่งตรงไปที่ชมรมการ์ตูนทันทีเมื่อเปิดประตูเข้าไปเธอเห็นยูกิชิมะกำลังนั่งก้มหน้าเขียนต้นฉบับอย่างจริงจังยูกิชิมะบอกกับเธอว่าตั้งใจจะเขียนให้เสร็จภายในเดือนนี้และจะนำไปส่งในวันสุดท้ายตามกำหนดคำพูดนั้นทำให้ฮารุตะอดรนทนไม่ไหวเธอพยายามเกลี้ยกล่อมเขาว่าหากเร่งมือให้เสร็จภายในสัปดาห์นี้ก็น่าจะดีกว่าเพราะจะได้ส่งต้นฉบับก่อนกำหนดแต่ยูกิชิมะกลับปฏิเสธอย่างหนักแน่นเขายืนยันว่าตัวเองทำไม่ไหวและยังตั้งคำถามกลับว่าทำไมต้องรีบร้อนขนาดนั้นหัวใจของฮารุตะสั่นไหวภาพตอนที่เห็นยูกิชิมะเสียชีวิตยังคงชัดเจนในห้วงความทรงจำแต่เธอก็ไม่อาจพูดความจริงออกมาได้ทำได้เพียงยืนยันว่าเขาต้องทำได้แน่เหมือนครั้งก่อนที่เคยทำสำเร็จมาแล้วอย่างไรก็ตามยูกิชิมะยังคงยืนกรานด้วยน้ำเสียงแข็งกร้าวเขาบอกอย่างชัดเจนว่านั่นเป็นไปไม่ได้เพราะยังมีอีก20 หน้าที่ไม่ทันได้ร่างอะไรไว้เลยหากเร่งให้เสร็จโดยไม่คำนึงถึงคุณภาพเขาก็ไม่อยากทำแบบนั้นฮารุตะเลยเอ่ยขึ้นว่าถ้ามีคนช่วยล่ะจะง่ายขึ้นไหมเธออาสาว่าจะช่วยจัดการฉากหลังกับรายละเอียดต่างๆให้เองคำพูดนั้นทำให้ยูกิชิมะเหลือบมองด้วยความสงสัยแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรออกมา
ระหว่างดูงานที่เขาวาดฮารุตะหลุดวิจารณ์ต้นฉบับไปอย่างตรงไปตรงมาจนยูกิชิมะเงยหน้าขึ้นมองด้วยแววตาแปลกใจทำให้เธอรีบเอ่ยขอโทษทันทีจากนั้นยูกิชิมะโน้มตัวเข้ามามือแตะไหล่เธอพร้อมพูดด้วยน้ำเสียงจริงใจว่าถึงมันจะเหนื่อยแต่เขาก็ยอมแก้งานซ้ำกี่ครั้งก็ได้ถ้ามันทำให้เรื่องสนุกขึ้นจริงๆก่อนจะบอกกับฮารุตะอีกครั้งว่าเธอไม่จำเป็นต้องทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยก็ได้แค่ตั้งใจวาดการ์ตูนของเธอต่อไปก็พอแล้วคำพูดนั้นทำให้ฮารุตะรู้สึกโกรธขึ้นมาในทันที เธอเผลอตะโกนถามเขาว่าจริงๆแล้วเขาจริงจังกับการเป็นนักเขียนการ์ตูนหรือเปล่าทั้งที่มีเดดไลน์อยู่ตรงหน้าแถมยังมีวิธีที่จะช่วยให้งานเสร็จทันแต่กลับเลือกที่จะไม่ทำด้วยความโมโหเธอกระชากเน็กไทของเขาอย่างแรงพร้อมตะโกนใส่เต็มเสียงว่าหากคิดจะเป็นนักเขียนมืออาชีพก็ต้องทุ่มเทจนสุดทางสิยูกิชิมะยืนนิ่งมองเธอด้วยความตกตะลึงไปชั่วขณะก่อนที่ฮารุตะจะได้สติรีบปล่อยมือออกทันทีแต่แทนที่บรรยากาศจะตึงเครียดกลับกลายเป็นเสียงหัวเราะของเขาที่ดังขึ้นแทนยูกิชิมะยิ้มขำแล้วพูดกับฮารุตะว่าทั้งที่เพิ่งเริ่มต้นเส้นทางการ์ตูนได้ไม่นานแต่เหตุผลที่เธอพูดออกมากลับฟังดูน่าเชื่อถืออย่างเหลือเชื่อฮารุตะได้ยินเช่นนั้นก็เผลอทำหน้าตาเขินอายขึ้นมาทันทียูกิชิมะหันมามองเธอก่อนถามย้ำด้วยน้ำเสียงจริงจังว่าเธอจะช่วยเขาจริงๆใช่ไหมและบอกต่อว่าตัวเองก็อยากลองทำเท่าที่จะทำได้ฮารุตะพยักหน้าอย่างมั่นใจพร้อมเอ่ยสั้นๆว่าให้เขาไว้ใจเธอได้เลยตั้งแต่นั้นมาทั้งคู่ก็นั่งเขียนการ์ตูนร่วมกันอย่างตั้งใจพอกลับถึงบ้านฮารุตะก็มุ่งมั่นทำงานต่อเต็มที่วันต่อมาเมื่อไปถึงชมรมเธอยื่นต้นฉบับที่ตัวเองช่วยทำให้ยูกิชิมะตรวจดูเขามองผลงานตรงหน้าด้วยความตะลึงก่อนจะชมเธอว่าฮารุตะนี่ไฟแรงจริงๆเวลาที่เหลือทั้งสองมักใช้ปรึกษากันอยู่เสมอและยูกิชิมะก็มองเห็นถึงความตั้งใจจริงของเธอจนในที่สุดต้นฉบับที่เขาเขียนก็เสร็จสมบูรณ์ยูกิชิมะหันมาชมด้วยความจริงใจว่าหากไม่มีฮารุตะเขาคงไม่มีทางทำสำเร็จแต่แทนที่เธอจะยิ้มกลับร้องไห้ออกมาแทนฮารุตะบอกเขาทั้งน้ำตาว่าเหตุผลที่เธอพยายามมาถึงตอนนี้ก็เพราะช่วงเวลานี้ต่างหากยูกิชิมะยิ้มบางๆก่อนปลอบใจเธอว่าคำพูดนี้ค่อยเอาไว้พูดกันหลังจากที่ผลงานได้ตีพิมพ์ดีกว่าจากนั้นเขาเหลือบมองนาฬิกาพอเห็นว่ารถบัสที่จะไปสำนักพิมพ์ใกล้จะมาถึงแล้วก็รีบคว้าของแล้ววิ่งออกไปทันทีฮารุตะที่รอฟังข่าวอยู่ในห้องชมรมการ์ตูนไม่กี่อึดใจต่อมายูกิชิมะก็เดินกลับเข้ามาในห้องเธอยังไม่ทันได้เอ่ยถามสักคำเขาก็ตรงเข้ามากอดเธอแน่นราวกับไม่อาจเก็บความดีใจเอาไว้ได้เขาบอกกับเธอว่าเรื่องของเขาได้รับการตีพิมพ์แล้วแถมยังเล่าต่อด้วยแววตาเป็นประกายว่าทางสำนักพิมพ์มีคอลัมน์ว่างพอดีและจะลงผลงานชิ้นนี้ให้ด้วยยูกิชิมะย้ำชัดว่าทั้งหมดเป็นเพราะฮารุตะพร้อมเอ่ยขอบคุณเธอจากใจจริงเมื่อได้ยินเช่นนั้นฮารุตะก็แทบกลั้นไม่อยู่เธอกระโดดด้วยความสุขสุดตัวรอยยิ้มกว้างปรากฏเป็นใบหน้าอย่างสดใสแต่ยังไม่ทันที่จะได้แสดงความยินดีใครบางคนก็เปิดประตูเข้ามาขัดจังหวะเสียก่อนเขาแนะนำตัวว่าเป็นตัวแทนจากสภานักเรียนพร้อมแจ้งข่าวสำคัญว่าปีนี้ทางโรงเรียนได้มอบหมายให้ชมรมการ์ตูนเป็นผู้ทำป้ายสำหรับงานวัฒนธรรมประจำปียูกิชิมะเลิกคิ้วถามกลับไปทันทีว่าปกติมันเป็นงานของชมรมศิลปะไม่ใช่หรอชายคนนั้นเพียงตอบสั้นๆว่าแต่ปีนี้เป็นหน้าที่ของชมรมการ์ตูนพร้อมยื่นรายละเอียดทั้งหมดให้ยูกิชิมะเขาพยักหน้าตอบตกลงไปโดยไม่คิดอะไรทว่าฮารุตะรีบห้ามไว้ทันทีเธอยืนกรานเสียงหนักแน่นว่าสิ่งสำคัญที่สุดตอนนี้คือการเขียน Revive Line ให้จบเสียก่อนแต่ชายคนนั้นกลับตอบเสียงเรียบว่างานนี้พวกเขาไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธและสั่งให้รีบไปรับอุปกรณ์ที่ห้องสภานักเรียนก่อนจากไปเขายังเอ่ยเพิ่มเติมว่าผู้รับผิดชอบโครงการนี้คือเขาเองพร้อมแนะนำตัวว่าชื่ออาราชิเพียงได้ยินชื่อนั้นฮารุตะถึงกับชะงักงันความตกใจแล่นวูบเข้ามาในใจทันทีเพราะอาราชิในปัจจุบันคือบรรณาธิการที่ดูแลเธออยู่เธอพลันนึกย้อนขึ้นได้ว่าเขาเคยเล่าไว้ว่าสมัยเรียนเคยอยู่โรงเรียนเดียวกับเธอ
สายตาของฮารุตะจ้องมองไปยังเขาด้วยความตื่นตะลึงและในวินาทีนั้นอาราชิเองก็มองกลับมาอย่างประหลาดใจไม่แพ้กันทว่าเขาไม่ได้เอ่ยอะไรต่อรีบหมุนตัวเดินออกไปจากห้องทิ้งความสับสนไว้ให้ฮารุตะเต็มไปหมดระหว่างทางกลับบ้านฮารุตะพลันนึกขึ้นได้ว่าสมัยก่อนเธอกับยูกิชิมะเคยช่วยกันทำป้ายงานวัฒนธรรมจนเหนื่อยแทบหมดแรงแต่ครั้งนี้สถานการณ์ต่างออกไปโดยสิ้นเชิงเธอรู้ดีว่านี่ไม่ใช่เวลาที่จะมาเสียไปกับการทำป้ายเพราะยูกิชิมะเหลือเวลาเพียง120วันเท่านั้นในการทำ Revive Line ให้เสร็จเมื่อยูกิชิมะเปิดประตูเข้ามาที่ห้องชมรมเขากลับพบว่าฮารุตะกำลังลงมือจัดการทำป้ายร่วมกับสมาชิกจากชมรมอื่นอยู่แล้วเธอถึงขั้นขอให้ชมรมผีมาช่วยเพื่อที่เขาจะได้มีเวลาเขียนการ์ตูนอย่างเต็มที่ยูกิชิมะจึงบอกกับเธอว่าเหลือเวลาอีกเพียง2 สัปดาห์ก่อนงานวัฒนธรรมหากเขาไม่ช่วยก็ไม่มีทางทำทันแต่ฮารุตะกลับบังคับให้เขาไปนั่งเขียนการ์ตูนต่อแทนส่วนงานป้ายเธอจะจัดการเองพร้อมทั้งรวบรวมทุกคนให้ร่วมมือกันยูกิชิมะได้แต่นั่งนิ่งมองเธอด้วยความงุนงงไม่เข้าใจว่าทำไมฮารุตะถึงยืนกรานหนักแน่นเช่นนั้นหลังจากเดินออกมาจากห้องชมรมฮารุตะบังเอิญได้ยินเสียงสนทนาเธอหยุดฝีเท้าฟังอย่างเงียบเชียบเป็นเสียงของอาจารย์ที่กำลังพูดคุยกับอาราชิเนื้อหาทำให้หัวใจเธอแทบหยุดเต้นอาจารย์กำลังบอกว่าจะยุบชมรมการ์ตูนเหตุผลคืองบประมาณไม่เพียงพอและต้องจัดสรรไปให้ชมรมปีนเขาที่เพิ่งก่อตั้งใหม่ซึ่งต้องการอุปกรณ์จำนวนมากอีกทั้งชมรมการ์ตูนเองก็ยังไม่เคยร่วมกิจกรรมกับทางโรงเรียนเลยจึงไม่มีเหตุผลที่มีชมรมนี้ต่ออาราชิพยายามแย้งเขาชี้ว่าตอนนี้ชมรมการ์ตูนก็กำลังช่วยงานกิจกรรมของโรงเรียนอยู่แต่คำพูดนั้นไม่อาจเปลี่ยนใจอาจารย์ได้ไม่ว่าจะอย่างไรชมรมการ์ตูนก็ต้องถูกยุบอยู่ดีฮารุตะที่ยืนฟังอยู่ถึงกับตัวแข็งทื่อความกังวลถาโถมเข้ามาในใจทันทีอาราชิเดินออกมาจากห้องฮารุตะถามตรงๆว่างานป้ายวัฒนธรรมนี่จริงๆแล้วเป็นข้ออ้างเพื่อช่วยชมรมการ์ตูนไม่ให้ถูกยุบใช่ไหมอาราชิชะงักไปแค่เสี้ยววินาทีก่อนปฏิเสธเสียงแข็งเขาเร่งจะเดินหนีแต่ฮารุตะยังไม่ยอมถ้าถามว่าเขาชอบการ์ตูนใช่ไหมคำถามนั้นเหมือนแทงตรงจุดอาราชิหยุดชั่วครู่แต่กลับตอบปัดอย่างเย็นชาบอกว่าเขาไม่เคยชอบและเกลียดมันด้วยฮารุตะยืนมองด้วยรอยยิ้มบางๆเธอรู้ดีว่าอาราชิก็ยังเป็นคนแบบนั้นเสมอต่อให้ถูกบีบคั้นจากทั้งสำนักพิมพ์และนักวาดแต่สุดท้ายเขาก็เลือกที่จะปกป้องนักวาดอยู่ดีอาราชิหันมามองเธอสีหน้าเต็มไปด้วยความสับสนคล้ายไม่เข้าใจว่าทำไมเธอถึงพูดเหมือนรู้จักเขาดีแต่เขาไม่ได้ถามอะไรออกมาเพียงแค่ทิ้งประโยคสั้นๆว่าถ้าไม่อยากให้ชมรมการ์ตูนถูกยุก็รีบทำป้ายให้เสร็จเถอะพูดจบเขาก็หมุนตัวเดินจากไปฮารุตะอดถามตัวเองไม่ได้ว่าทำไมเรื่องการยุบชมรมการ์ตูนถึงเกิดขึ้นแล้วทำไมทุกอย่างถึงไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปขณะเดียวกันอาราชิเดินเข้าไปในห้องผู้ป่วยของโรงพยาบาลเขามองชายคนหนึ่งที่นอนนิ่งอยู่บนเตียงสายตาเต็มไปด้วยความกังวลแม้เขาจะไม่ได้เอ่ยคำใดออกมาแต่กลับนั่งเงียบๆข้างเตียงอย่างนั้นเหมือนมีบางสิ่งที่เขาเก็บไว้ในใจเพียงลำพังที่ห้องชมรมการ์ตูนฮารุตะเบิกตากว้างด้วยความตกใจเมื่อเห็นป้ายทั้งหมดที่เธอและเพื่อนร่วมชมรมอุตส่าห์ช่วยกันทำกลับเปียกฝนจนเป็นรอยเลอะเลือนแทบไม่เหลือเขาเดิมให้ใช้งานได้ฮารุตะที่กำลังครุ่นคิดพลันนึกบางอย่างขึ้นมาได้เธอบอกกับทุกคนว่ายังไม่หมดหนทางเพราะอย่างน้อยก็ยังมีปากกาเมจิกสีดำเหลืออยู่จากนั้นเธอก็หันมามองเพื่อนๆก่อนจะกล่าวปลุกใจให้ทุกคนลงมือทำแทนที่จะมัวเอาแต่คิดถึงแม้ผลงานจะออกมาเป็นอย่างไรอย่างน้อยพวกเขาก็ได้พยายามอย่างเต็มที่แล้วยูคิชิมะยิ้มออกมาเล็กน้อยและเห็นด้วยกับความคิดของเธอก่อนที่ทุกคนจะฮึดสู้และช่วยกันลงมือทำใหม่อีกครั้งในที่สุดเมื่อถึงวันงานทุกอย่างดำเนินไปอย่างราบรื่นเกินคาดยูคิชิมะมองฮารุตะด้วยสายตาชื่นชมภายในใจคิดว่าหากไม่มีเธอคอยชี้ทางในจังหวะสุดท้ายก็คงไม่มีใครสามารถพาให้ชมรมผ่านพ้นมาได้เช่นนี้
ก่อนจะหันไปพูดกับเขาตรงๆว่าอาราชิคุยกับอาจารย์ว่าดูเหมือนครั้งนี้พวกเขาจะรอดจากการถูกยุบชมรมแล้วเพราะในความจริงชมรมปีนเขาไม่ได้ต้องการอุปกรณ์เพิ่มและไม่จำเป็นต้องยุบชมรมการ์ตูนเพื่อโอนงบไปให้อีกต่อไปยูกิชิมะฟังแล้วก็ถอนหายใจพลางบ่นขึ้นว่าถ้าอย่างนั้นสิ่งที่ทุกคนเหนื่อยทำใต้กันมาก็คงเสียเปล่าฮารุตะกลับบอกว่ามันจะเสียเปล่าได้ยังไงในเมื่อทุกคนที่เห็นต่างก็มีความสุขขนาดนี้คำพูดนั้นทำให้ยูกิชิมะเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะหันมายิ้มแล้วเอ่ยชวนเธอไปเดินเล่นในงานวัฒนธรรมฮารุตะชะงักเล็กน้อยความคิดหนึ่งแล่นเข้ามาในหัวนอกจากเวลาในห้องชมรมเธอแทบไม่เคยมีความทรงจำใดๆกับเขาเลยนอกเหนือจากนั้นบรรยากาศระหว่างการเดินเล่นในงานเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและบทสนทนาสบายๆทั้งคู่พูดคุยกันอย่างเป็นกันเองกว่าที่เคยฮารุตะมองใบหน้าของยูกิชิมะแล้วพลันรู้สึกแปลกใจนี่เป็นครั้งแรกที่เธอได้เห็นรอยยิ้มและท่าทางที่ดูผ่อนคลายเช่นนี้จากเขาระหว่างที่ทั้งคู่นั่งคุยกันอยู่นั้นซายุกะน้องสาวของยูกิชิมะก็โผล่มาเธอยิ้มสดใสก่อนที่ยูกิชิมะจะหันมาแนะนำให้รู้จักกับฮารุตะทันทีที่สบตากับซายุกะฮารุตะก็พลันนึกขึ้นได้ว่าในวันนั้นเองซายุกะเคยขอเป็นผู้ช่วยของเธอเพื่ออยากทำอะไรสักอย่างแทนพี่ชายบ้างก่อนซายุกะจะเดินเข้าไปชมรูปวาดที่จัดแสดงอยู่เธอเอ่ยด้วยความชื่นชมว่ารูปนี้เป็นฝีมือของพี่ชายที่สวยมากแต่ยูกิชิมะบอกว่าคนที่เป็นเจ้าของไอเดียก็คือฮารุตะตั้งหากเสียงหัวเราะและการสนทนาของทั้งคู่ทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความสดใสแต่ในขณะเดียวกันร่างกายของยูกิชิมะกลับเริ่มส่งสัญญาณผิดปกติเขาเอามือกุมหน้าอกด้วยความเจ็บปวดและไม่กี่อึดใจต่อมาร่างของเขาก็ล้มลงไปกับพื้นอย่างแรงทุกอย่างเกิดขึ้นรวดเร็วเกินไปซายุกะรีบพุ่งเข้ามาพยายามปลุกพี่ชายด้วยน้ำตานองหน้าขณะที่ฮารุตะยืนชะงักดวงตาสั่นไหวไปด้วยความตกใจและไม่อาจทำอะไรได้เวลาผ่านไปที่โรงพยาบาลฮารุตะนั่งอยู่หน้าประตูห้องฉุกเฉินใจเธอสับสนอย่างหนักตามที่เธอรู้การตายของยูกิชิมะควรจะยังอีกนานแต่ทำไมครั้งนี้อดีตถึงเปลี่ยนไปถ้าสิ่งที่เธอเลือกทางใหม่แล้วทุกอย่างจะเปลี่ยนไปด้วยงั้นหรอไม่นานนักประตูห้องฉุกเฉินก็เปิดออกซายุกะเดินออกมาเธอสบตากับฮารุตะก่อนเอ่ยคำพูดที่เย็นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจว่าพี่ชายของเธอเสียชีวิตแล้วเสียงนั้นก้องสะท้อนในหัวฮารุตะเหมือนโลกทั้งใบถล่มลงตรงหน้าเธอสายหน้าเบาๆพรึมพรำกับตัวเองว่ามันเป็นไปไม่ได้มันต้องไม่ใช่แบบนี้เรื่องราวของตอนที่2อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างในอนาคตถ้าเพื่อนๆชอบการเล่าซีรีส์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Talk เธอซี่เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ